นะแต่ว่าเวทีที่กาตาร์ก็ที่เนี่ยที่คุณทักษิณขอศาลว่าเนี่ยจะไปงานเลี้ยงที่กาตาร์แล้วอาจจะมีโอกาสได้พบกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วคุณอุ้งอิงก็บอกโอ้เสียดายพ่อไม่ได้ไปเสียโอกาสนะปรากฏว่าวันนี้ประชาชาติธุรกิจนะได้มีการนำเสนอสารัฐรัตนาวดีพบปะโดนัลด์ทรัมป์คุณทักษิณไม่ได้ไปเนี่ยแต่มีคนไทยคนหนึ่งได้ไปคุณสารัฐรัตนาวดีฮะก็คือ CEO ใหญ่ของ Gulf Development แล้วได้ร่วมดินเนอร์กับโดนัลด์ทรัมป์และกษัตริย์กาตาร์ด้วยนะครับอันนี้คือภาพบรรยากาศช่วงที่จับมือกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็มีการพูดคุยกันสั้นๆในระหว่างที่ตรงจุดนี้คือจุดที่หน้างานเลยเนี่ยคือเป็นการทักทายเบื้องต้นแล้วก็สัมผัสมือเนี่ยในระหว่างที่โดนัลด์ทรัมป์เดินทางไปเยือนตะวันออกกลางทั้งซาอุแล้วก็มากาตาร์แล้วก็ไป UAE แต่นี่คือที่กาตาร์แล้วก็มีการเปิดเผยครับงานเลี้ยงอาหารค่ำนะนอกจากกษัตริย์แห่งกาตาร์เป็นเจ้าภาพแล้วยังมีเชื้อพระวงศ์นายกรัฐมนตรีในรัฐบาลกาตาร์ร่วมด้วยมีนักธุรกิจจากสหรัฐจากเอเชียในเอเชียก็อย่างเช่นจากไทยจากอินเดียสำหรับประเทศไทยมีคุณสารัฐรัตนาวดีจาก Gulf Development เข้าร่วมด้วยคุณสารัฐเปิดเผยว่าได้ร่วมพบปะกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และรัฐมนตรีหลายคนแล้วได้เจรจาพูดคุยเบื้องต้นสหรัฐมีน้ำเสียงที่ดีพร้อมรับการลงทุนจากประเทศไทยรวมถึงการลงทุนเพิ่มด้านพลังงานเพราะว่ากราฟเนี่ยด้านพลังงานหลังงานเลี้ยงคุณสหรัฐเดินทางกลับถึงเมืองไทยแล้วอันนี้คือรายงานเพิ่มเติมมาว่ามีคนไทยได้ไปพบปะในงานเลี้ยงนี้ด้วยและไปเจอโดนัลด์ทรัมป์ก็คือคุณสหรัฐรัตนาวดีอันนี้เป็นภาพที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลวันนี้ส่วนตัวแทนรัฐบาลไทยจะได้เจอเมื่อไหร่จะได้คุยเมื่อไหร่อันนี้จะเป็นสิ่งที่คนไทยต้องเฝ้าติดตามส่วนอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ปรากฏว่ามีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญออกมาพูดเยอะขึ้นก็คือกรณี G Token วันนี้อดีตรัฐมนตรีคลังคุณกรณ์ จาติกวณิชออกมาให้ความเห็นนะบอกเลยว่า G Token สุดท้ายมันก็คืออีกวิธีหนึ่งที่รัฐบาลจะกู้เงินเท่านั้นแหละคิดว่าทำได้นะแต่ต้องระวังไม่ให้มันกลายเป็นเงินตรานอกระบบเหมือนที่แบงก์ชาติห่วงไงแบงก์ชาติบอกว่าถ้าเกิดเป็นการระดมทุนเหมือนพันธบัตรมันก็เป็นช่องทางที่ทำได้แต่สิ่งที่แบงก์ชาติเป็นห่วงก็คือมันจะกลายเป็นการนำมาแลกเปลี่ยนใช้หนี้กันเหมือนเงินตราอันนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาแล้วอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจที่คุณกรณ์พูดก็คือว่ากฎหมายทำได้ไหมนะอันนี้กฎหมายเนี่ยไม่ได้เขียนรองรับโดยตรงแต่ก็เป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายจะไปว่าแต่ในมุมของคุณกรณ์ในฐานะผู้เชี่ยวชาญนะสุดท้ายมันก็แค่อีกวิธีหนึ่งที่รัฐบาลจะกู้เงินปัจจุบันนี้มีช่องทางอื่นไม่มีแล้วถามว่ามีวิธีนี้มันจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจภาพรวมอะไรยังไงได้ในโพสต์ทูเดย์พาดหัวว่าเตือน G Token เสี่ยงเป็นเงินตราถ้ารัฐไร้มาตรการป้องกันทันส่วนคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลวันนี้ให้ความเห็นเพิ่มเติมครับวันนี้ฟันธงเลยว่า G Token ไร้ช่องทางกฎหมายรองรับหยุดตีความสร้างความชอบธรรมยืนยันว่าไม่มีกฎหมายให้รัฐออก G Token เพราะฉะนั้นมติคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบไปที่มีการอ้างตัวบทกฎหมายเจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์ประกอบด้วยนะฮะคุณธีรชัยเนี่ยโพสต์ข้อมูลประกอบตัวบทกฎหมายตามที่อ้างพรบสาธารณะหนี้สาธารณะแล้วก็พรกที่อ้างเป็นการอ้างแบบเอาสีข้างเข้าถูพูดง่ายๆแล้วก็เตือนข้าราชการให้ระมัดระวังหม่อมหลวงกรณ์ กสิวัตรก็ออกมาเตือนระวังว่าจะผิดกฎหมายปมที่จะมีการออก G Token ไม่มีบทนิยามที่เข้าข่ายให้ออกสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นเอกสารแห่งหนี้ไม่เข้าเกณฑ์พูดง่ายๆก็เหมือนที่เรารายงานไปเมื่อวานนี้ว่าจุดเสี่ยงเนี่ยคำถามแรกก็คือมันมีกฎหมายรองรับจริงหรือเปล่าเพราะว่าในกฎหมายเนี่ยที่รองรับเนี่ยระบุเอาไว้ว่าสบนทำได้นะถ้ากระทรวงการคลังตีความว่าอันนี้มันไม่ใช่หลักทรัพย์เป็นไม่ใช่หลักทรัพย์ตามกฎหมายกลตแล้วก็ไม่ใช่
เรื่องที่เข้าข่ายว่าเป็นการไปออกเงินตราใหม่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังเป็นประเด็นปัญหาอยู่แต่ผมสรุปง่ายๆว่าอย่างนี้ G Token เนี่ยณขณะนี้สถานะยังไม่ได้ออกล็อตแรกจะออกประมาณ 5,000 ล้านท่านผู้ชมเคยเห็นวัดใช่ไหมวัดที่เขาทำเครื่องรางของขลังทำพระเครื่องออกมาใครสนใจก็มาเช่ารัฐบาลกำลังออกพระเครื่องรุ่นหนึ่งแล้วประชาชนสนใจก็มาเช่าไปได้รัฐบาลการันตีว่าราคาจะไม่ตกแล้วจะมีผลตอบแทนให้ด้วยแล้วเปลี่ยนมือได้ด้วยมีตลาดรองให้ด้วยนั่นแหละ G Token วันนี้ยังทุกตัวอย่างเหมือนวัดไร่ขิงเนี่ยออกอันนี้มาคนก็เอาเงินมาซื้อไปเช่าไปวัดได้เงินมาก็เอาไปทำโน่นทำนี่นะแล้ว G Token ก็อยู่ในมือประชาชนจะได้ผลตอบแทนเป็นอัตราดอกเบี้ยตามที่กำหนดใกล้เคียงกับพันธบัตรโดยที่การออกนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้เข้ามากำกับตรวจสอบเพราะถือว่ามันไม่ใช่พันธบัตรออมทรัพย์มันเข้าเกณฑ์เป็นสิ่งที่กลต.ต้องเป็นคนควบคุมนะนี่คือภาพหยาบๆให้เห็นว่าลักษณะแบบนี้นะส่วนจะมีการออกได้จริงหรือเปล่าคราวนี้ก็ต้องคนที่เกี่ยวข้องถ้ามั่นใจว่าออกได้ก็เชิญนะแล้วถ้าออกไปแล้วถ้ามีการฟ้องมีการดำเนินคดีเนี่ยใครต้องรับผิดชอบนะอันนี้คือสถานะล่าสุดส่วนวันนี้เรื่องการเมืองครับมติของแพทยสภาไปถึงมือของรัฐมนตรีสมศักดิ์แล้ววันนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขครับวันนี้คณะกรรมการแพทยสภาโดยผู้ช่วยเลขาธิการแพทยสภารองศาสตราจารย์นายแพทย์ต่อพลวัฒนาวันนี้เอามติที่ประชุมคณะกรรมการแพทยสภาไปส่งให้กับนายสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะสภานายกพิเศษแพทยสภาโดยมีผู้ช่วยรัฐมนตรีก็คือดร.ธนกฤษออกมารับหนังสือครับนี่คุณต่อพลเนี่ยอธิบายความเพิ่มด้วยใช่ค่ะคุณต่อพลบอกว่ามามอบเอกสารตามขั้นตอนนะคะซึ่งมีการประชุมกันตั้งแต่8พฤษภาคมแล้วหลังจากนั้น9ถึง12เป็นวันหยุดราชการระหว่างนั้นมีการเตรียมเอกสารค่ะ13พฤษภาคมเอกสารต้องส่งไปให้กับคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องตรวจสอบดูซิมันถูกต้องหรือไม่ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าเอกสารมีความสำคัญและมีผลทางกฎหมายจนกระทั่งเสร็จเมื่อวานนี้14พฤษภาคมวันนี้นำมามอบให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเอกสารที่นำมาส่งวันนี้เนี่ยเป็นเอกสารตามมติของที่ประชุมแพทยสภาเลยนะคะอันนี้คุณต่อพลอธิบายส่วนคุณธนกฤษเปิดเผยค่ะว่าวันนี้เนี่ยมีการรับหนังสือจากแพทยสภาเรียบร้อยก็จะมีการลงเลขรับถือว่าเริ่มต้นแล้วหลังจากนี้นับต่อไปอีก15วันในการพิจารณาของรัฐมนตรีสาธารณสุขคือคุณสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะสภานายกพิเศษจะต้องวินิจฉัยนะคะก็มี2ทางเห็นด้วยนะคะก็เป็นไปตามนั้นหรือจะวีโต้ถ้าวีโต้ก็ส่งกลับไปที่กรรมการแพทยสภาซึ่งจะมีการประชุมกันอีกครั้งก็คือวันที่12มิถุนายนนั่นเองค่ะอันนี้คือข้อมูลตามกฎหมายเป๊ะเลยนะเป๊ะเลยนะตอนนี้ไปถึงแล้วมีเลขรับหนังสือแล้วคุณสมศักดิ์ก็นับ1ใน15วันจากวันนี้ค่ะแล้วนับ15วันยังไงถ้าเกิดว่าไม่มีความเห็นอะไรเลยก็ถือว่าเห็นชอบใช่มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ